สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เป็นพามาดูหงส์ขาวกับหงส์ดำนะครับมีสองสีนะครับเวลาให้อาหารมันก็จะมาใกล้ๆเรานะครับอาหารก็จะเป็นพวกหัวอาหารนะครับตักใส่ช้อนนะครับแล้วก็แย่ลงไปนะครับมันก็จะแหบเอานะเงียบเอานะครับ